สวัสดีครับพี่ชาแนลครับเมาตอนที่105แล้วนะครับผมคิดว่าเรามาเริ่มกันดีกว่าครับจากโพสต์แรกครับอันนี้ครับเป็นข้อมูลที่ทางเว็บไซต์ของ prosetting.net เนี่ยเขาได้รวบรวมไว้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในปี 2026 เนี่ยนะครับระหว่างโปรในเกม Counter Strike 2 กับ Valorant นะครับว่ามีใครใช้เมาส์อะไรบ้างนะครับอันนี้เขาลองเปรียบเทียบเหมือนตัวแฟลกชิพตัวเรือธงของทั้ง Logitech แล้วก็ Razer นะครับในเกม Counter Strike 2 เนี่ยโปรเพลเยอร์ที่ใช้ Super Strike เนี่ยอยู่ที่ 17.3 ก็ยังถือว่าเป็นอันดับ2นะครับเพราะว่าอันดับ1คือ Superlight 2นะครับส่วนเกม Valorant เนี่ยอันดับ1ก็คือ Razer Viper V4 Pro ครับจากข้อมูลตรงเนี้ยเราพอจะสังเกตได้ว่าส่วนมากนะครับโปรของ Counter Strike เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเมาส์บ่อยสังเกตนะครับเมาส์มันจะมีความเก่าจะมีพวก Superlight 2 มี Zowie EC2 มี Viper V3 ที่ได้รับความนิยมกว่า V4 อีกคือโปรเคาน์เตอร์เขาจะแบบถ้าชอบอันไหนก็ชอบเลยนะครับแล้วส่วนโปรของ Valorant สังเกตว่ามันจะมีพวกเมาส์ใหม่ๆมาเยอะอย่าง Viper V4 Pro ก็อันดับ1นะครับแล้วก็เป็น Super Style ที่เป็นอันดับ2นะครับคือโปรของ Valorant จะมีความหลากหลายมากกว่าใช้เมาส์ใหม่ๆมากกว่ากล้าที่จะลองใช้เมาส์แปลกๆใช้เมาส์ใหม่ๆมากกว่าจะมีความแตกต่างกันนะครับส่วนเรื่องสปอนเซอร์อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าในยุคก่อนนะโปรเพลเยอร์เนี่ยมักจะใช้เกมมิ่งเกียร์ที่ได้รับจากสปอนเซอร์แต่ในยุคปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับโปรเพลเยอร์มีความหลากหลายมากขึ้นอย่างทีม Paper Rec เนี่ยเพื่อนๆก็รู้ใช่ป่ะว่า Pulsar เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของทีม Paper Rec แต่สมาชิกในทีม Paper Rec เนี่ยก็ไม่ได้ใช้สินค้าของ Pulsar ทุกคนนะครับก็จะมีอย่างเจสันซูซันโตนะครับที่เขาก็ต้องใช้เมาส์ของเขาใช่ป่ะใช้เจ้าซูซันโต X นะครับหรือว่าน้องจิงนะครับที่ทาง Pulsar เนี่ยก็ได้ออกเมาส์ตัวใหม่ของน้องจิงมาเขาก็ต้องใช้เมาส์ของเขาอันนี้ถูกต้องแล้วแต่ก็จะมีโปรเพลเยอร์อย่างซัมติงนะครับที่อันนี้ผมชอบมากคนนี้ผมกล้าพูดได้ว่าเขาเป็นโปรเพลเยอร์เกม Valorant ที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆเลย Something เนี่ยจากภาพเนี่ยเขาก็ใช้เป็น Super Strike นะครับแปลว่าเรื่องของสปอนเซอร์ไม่น่าจะมีผลแล้วซึ่งภาพทั้งหมดนี้ครับเป็นภาพจากงานที่ผมแคปมาในงาน VCT Pacific คู่ชิงนะครับระหว่างทีม Paper Rec กับ Fullsen นะครับอย่างคนนี้ครับ Invi เนี่ยเขาก็ใช้เมาส์ของน้องจริงนะครับเท่าที่ผมซูมภาพดูนะส่วนโปรเพลเยอร์ของไทยเราครับอย่างจิตบอยเนี่ยจิตบอยดูแล้วเหมือนจะเป็นเมาส์ของ Susanto X ครับเมาส์ของเจสันนะครับก็นั่นแหละใช้เมาส์ของทีมคู่แข่งนะครับส่วนตัวนี้ครับเป็น Viper V3 ครับรุ่นเก่านะครับแล้วก็คนสุดท้ายครับ Primmy ครับน่าจะเป็น Viper V3 นะครับเพราะว่าเราดูจากตัวรับครับตัวรับ VT จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับไม่ใช่ V4 ที่จะเป็นครึ่งวงกลมอย่าง Primmy เนี่ยครับเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิด Gaming Gear ตัวเก่ามันยังดีอยู่เขาก็คงจะไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับต่อไปเป็นข้อมูลเพิ่มเติมครับเมาส์ใหม่จากแบรนด์ Crosiris นะครับซึ่งมีทีม Fullsen เป็นพรีเซนเตอร์นะครับอย่างตัวนี้ครับ Crosiris X7 นะครับถ้าดูรูปทรงเนี่ยน่าจะเป็นเมาส์ที่โครน Razer Viper นะครับจะเป็นเมาส์ที่ใหญ่ๆแบนๆหน่อยนะครับซึ่งเขาจะมี2รุ่นครับคือ X7 กับ X7 Pro Max นะครับแต่เซนเซอร์เนี่ยยังคงใช้เป็น3950อยู่นะครับแล้วก็ผมอยากจะให้ดูเวอร์ชัน Pro Max เนี่ยมันมีสีแพนด้านะครับมันก็เหมือนกับตัว Super Style แล้วก็เหมือนกับX1 Air Plus ของ ATK นะครับก็น่าจะเป็นสีที่ได้รับความนิยมนะครับข่าวต่อไปเป็นเมาส์จากแบรนด์ที่ผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับจากแบรนด์ Red Magic ครับแล้วก็ข้อมูลมันเป็นภาษาจีนหมดเลยผมก็ยังไม่ได้แปลแต่เอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับหน้าตาตัวเมาส์ประมาณนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่คงทนนะครับจากภาพโปรโมทเนี่ยเขาเอาเท้าเหยียบตัวเมาส์เลยวัสดุก็น่าจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็นี่เป็นเทคโนโลยีเป็น3950อยู่นะครับแล้วก็พื้นเรทสูงสุดที่ 8,000 ครับข่าวต่อไปเป็นข้อมูลเพิ่มเติมจาก Damoshark M5V2 นะครับสุดยอดเมาส์ฟิงเกอร์ทิปที่ราคาจับต้องได้นะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่30 กรัมนะครับโคตรเบาครับแล้วก็เซ็นเซอร์เป็น3950นะครับซึ่งชิปเซตเนี่ยเขาใช้เป็น Nordic 54L15 นะครับก็จะเป็นชิปเซตที่ประหยัดพลังงานนะครับเมาส์ตัวนี้สามารถใช้ได้ราวๆ110 ชั่วโมงนะครับซึ่งจะมีความทนทานในเรื่องของแบตเตอรี่มากกว่ารุ่นก่อนถึง2 เท่านะครับต่อไปเราจะเข้าสู่ยุคของ3955กันแล้วนะครับข่าวต่อไปเป็นเมาส์จาก Xiaomi ครับซึ่งนี่เป็นหน้าตาเมาส์เกมมิ่งตัวใหม่ของเขานะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ58 กรัมครับเซนเซอร์เนี่ยใช้เป็น 3955XM เซนเซอร์นะครับสวิตช์เป็น TTC Optical นะครับตอนนี้ข้อมูลเรายังมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมยังไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกันยังไงเราดูแล้วกันว่าจะสามารถหาซื้อในไทยได้ไหมเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหม Xiaomi ค่อนข้างเป็นสินค้าที่มีคุณภาพครับเราก็รอดูเมาส์เกมมิ่งของเขาแล้วกันข่าวต่อไปเป็นเมาส์ใหม่จาก M-Shot ครับเมาส์ K7 แล้วก็เป็นเวอร์ชัน V2 แล้วซึ่งเมาส์ K7 เนี่ยมันเป็นเมาส์ที่โคลนเมาส์ Razer Viper นะครับจะมีความแบนๆหน่อยแล้วก็เอกลักษณ์เลยคือมาพร้อมกับแท่นชาร์จครับซึ่งเรื่องของสเปคครับใช้เป็น PicArt 3955นะครับน้ำหนักประมาณ59 กรัมนะครับแล้วก็ชิปเซตเป็น Nordic 54L15
เรื่องของสเปคเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับ ATK X1 Air นะครับที่เพิ่งออกไปแต่ความต่างคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัว M Shot เนี่ยจะมาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายนะครับแล้วก็สีโปรโมทคือสีน้ำเงินตัวนี้ครับซึ่งเท่มากๆเลยแล้วก็นี่เป็นข้อมูลจาก Twitter ของ Eloshape ครับเขาได้โฆษณาเมาส์ใหม่ของแบรนด์ Astrom นะครับ G06 ซึ่งดูจากรูปทรงก็น่าจะเดาได้ว่าเป็นรูปทรงโครน Razer Viper นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เป็น 3955 นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 54 กรัมนะครับ VGN ก็มีเหมือนกันครับ VGN F2 ครับเมาส์ที่ผมใช้จนจะพังแล้วซึ่งเนี่ยวันที่ผมอัดคลิปนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับเป็นเมาส์ที่ผมชอบมากๆแล้วก็แนะนำทุกคนนะครับควรมีติดบ้านไว้มันเบามันดีแล้วก็มันค่อนข้างที่จะคุ้มกับราคามากๆราคาไม่แรงครับตัวนี้ซึ่งตอนนี้เขาจะทำเป็นเวอร์ชัน3955แล้วนะครับเป็นการอัปเกรดซึ่งเร็วๆนี้น่าจะได้จับกันครับข่าวต่อไปเมาส์ใหม่จาก Echo นะครับแทน8 Master ครับจากภาพเนี่ยมันมีความคล้ายกับ Razer Viper Mini Signature เหมือนกันนะครับคือจะมีรูครับผมก็ยังไม่ได้แปลเหมือนกันแต่เซนเซอร์ครับใช้เป็น3955แล้วนะครับแล้วก็ชิปเซตเป็น 54L15 ก็สังเกตนะครับเรื่องของสเปคอะไรต่างๆทุกๆแบรนด์เนี่ยที่ออกมาตอนนี้มันจะมีความคล้ายๆกันหมดเลยคือใช้เป็น3955นะครับชิปเซต 54L15 ซึ่งมันจะความเร็วมันจะใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ละแบรนด์ซึ่งมันก็อาจจะแตกต่างกันที่รูปทรงนิดหน่อยนะครับแล้วก็การนำเสนอของแบรนด์นั้นๆข่าวต่อไปเป็นข้อมูลเมาส์ใหม่จาก Logitech ครับเมาส์ทรงรูปไข่ที่หลายๆคนรออยู่นะครับคือ G305X นะครับคือในวงการเกมมิ่งเกียร์เนี่ยไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำเมาส์รูปทรงนี้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่59 กรัมครับก็ยังไม่ได้เบามากนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้หนักนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ใช้เป็น Hero 44K ซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่แล้วก็น่าจะเป็นเมาส์ทรงรูปไข่ที่สเปคโหดที่สุดในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเขาวางขายจริงนะครับแล้วก็เป็นรูปทรงที่ใครหลายๆคนชอบครับเมาส์ตัวนี้มันจะเด่นเรื่องรูปทรงมากกว่านะไปที่ ROG ครับเขาออก Gaming Gear Set พิเศษนะครับอย่างเมาส์ตัวนี้ครับ ROG Harp 2 Extreme Edition 20นะครับฉลองครบรอบ 20 ปีของแบรนด์ ROG ครับซึ่งนำโมเดลของ Harp 8นะครับมาทำเป็นตัวพิเศษซึ่งก็จะมีดีเทลรายละเอียดนะครับเรื่องเพลทที่เป็นทองนะครับทอง 24K แล้วก็รูปทรงยังคงเป็นทรง Harp 8เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยเขาใช้เป็น Ampoint Pro 65K นะครับแต่ค่า IPS เนี่ยจะอยู่ที่800 IPS นะครับซึ่งก็ถือว่าเซ็นเซอร์ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเซ็นเซอร์ยังไม่ท็อปสุดแต่เรื่องของดีเพย์สูงสุดนี่แบบเกินเบอร์มากซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่แต่ประเด็นเลยนะครับคือน้ำหนักครับตามข้อมูลเนี่ยน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ82 กรัมนะครับถือว่าโคตรหนักนะครับน่าจะหนักเพราะว่าไอ้เพลททองนี่แหละนะครับก็ได้แหละครับมันเป็นตัวพิเศษสำหรับการสะสมนะครับไม่ได้เป็นเมาส์สำหรับสายคอมมิวนิตี้เท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็พวกเมนบอร์ดต่างๆครับที่ฉลองครบรอบ 20 ปีของ ROG ข่าวต่อไปภาพเพิ่มเติมจาก Strategy Sensei Pro นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเขามี2ไซส์คือไซส์มีเดียมกับไซส์มินินะครับแล้วก็ภาพด้านใต้ตัวเมาส์เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็พื้นที่กลมๆส่วนท้ายเมาส์เนี่ยผมเดานะครับเดาว่าน่าจะเป็นการ Hot Swap แบตเตอรี่ครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนแบตได้นะครับไม่ต้องชาร์จอย่างที่เคยเล่าในคลิปเก่าๆนะครับคือจริงๆ Sensei Pro เขาเปิดตัวภายในตั้งนานแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ปล่อยข่าวออกมานะครับก็รอดูแล้วกันนะครับต่อไปครับจาก Final Mouse ครับเมาส์ใหม่จาก Final Mouse ครับซึ่งเป็นรูปทรงใหม่ครั้งแรกในรอบ11 ปีครับชื่อว่า Starlight X นะครับหน้าตาเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสังเกตส่วนอุ้งมือเนี่ยส่วนท้ายตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีความใหญ่แล้วก็น่าจะสัมผัสกับอุ้งมือเราได้ดีมากขึ้นแต่น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่38 กรัมอันนี้ถือว่าว้าวมากนะครับเพราะว่ารูปทรงเนี่ยเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่นะครับยาว124ถือว่าเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่นะใหญ่พอๆกับ Razer Viper เลยแต่หนัก38 กรัมถือว่าโคตรเบามากๆนะครับซึ่งวัสดุเขาใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ซูเปอร์คอมโพสิตนะครับก็น่าจะเป็นการผสมของวัสดุแหละแต่เขาบอกว่ามันเป็นวัสดุที่มีความหนาแน่นแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆนะครับอันเนี้ยเป็นภาพข้างในของตัววัสดุของเขานะตัวโครงตัวเมาส์นะครับแล้วก็จากข้อมูลนะครับสวิตช์เขาใช้เป็น Huono Blue Shell Pink Dot นะครับสังเกตว่ามันเป็น Mechanical Switch นะครับไม่ใช่ Optical แต่เขาใส่เทคโนโลยี TMRDS นะครับคือมันจะคล้ายๆ Rapid Trigger นะครับคือสวิตช์ตัวนี้น่าจะทำงานคล้ายๆกับ Rapid Trigger ซึ่งเราสามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.01 นะครับคือเทคโนโลยี Magnetic หลักๆมันจะมีอยู่2ระบบนะครับคือ Hall Effect กับ TMR นะครับจากที่ผมเคยรีวิวคีย์บอร์ดไปนะครับ TMR เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความแพงมากกว่า
อาจจะไม่ได้หลากหลายเหมือน Hall Effect นะครับแต่มันจะมีความนิ่งมีความเสถียรที่มากกว่า Hall Effect นะครับส่วนเซนเซอร์ใช้เป็นเซนเซอร์ใหม่ของ Final Mount ครับชื่อว่า F1 นะครับเป็นเซนเซอร์ที่มีการคัสตอมกับ PicArt นะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับสำหรับคนที่มี Access Key เท่านั้นนะครับก็ผมคิดว่ารอตัวแทนจำหน่ายในไทยดีกว่าคิดว่าน่าจะมีหลายเจ้าที่นำเข้ามานะครับข่าวต่อไปเมาส์ใหม่จาก Pulsar ครับที่คอลแลบกับ Pro Player ครับตัวก่อนจะเป็นบัสใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็น Stack แล้วนะครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยเรายังไม่ค่อยมีข้อมูลเพิ่มเติมมากนักแต่อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมรอเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นซี่ๆเป็นเหมือนฟันซึ่งเท่มากนะครับแล้วก็รูปทรงออกแนวจะเป็นเมาส์แบนๆเหมือนกันนะครับน่าจะมีความคล้ายๆกับ Viper ผสมกับ Logitech เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นเมาส์ที่เท่คิดว่ายังไงตัวนี้ต้องโดนครับข่าวต่อไปเมาส์ใหม่จาก ATK ครับจริงๆผมก็เคยเล่าไปในเพจ PB Channel แล้วล่ะนะครับก็มาเล่าในคลิปอีกครั้งแล้วกันนะครับ A9 mini วางขายแล้วนะครับเป็นเมาส์ G Pro ทรงมินิครับใช้เซนเซอร์เป็น 3955รวมถึง A9 Air Plus นะครับหรือว่าเป็นทรง G Pro นะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้เซนเซอร์เป็น 3955ก็วางขายแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับจะเป็นลิงก์ในของShopee กับ Lazada นะครับ Lazada อาจจะถูกกว่าเหมือนกันซึ่ง Lazada มีร้านที่ขาย 3955แล้วนะครับยังไงลองคลิกลิงก์เข้าไปดูแล้วกันแล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งออกเลยคือ X1 Air นะครับ X1 Air Plus นะครับก็ตัวนี้ผมสั่งอยู่เหมือนกันยังไงรอดูรีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับ Razer Viper V4 ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งสีของ X1 Air นะครับมี 3 สีโปรโมตตามนี้เลยนะครับสีซิลเวอร์สีแพนด้าแล้วก็สีส้มนะครับซึ่งสีซิลเวอร์จะแพงกว่าสีอื่นนิดนึงแล้วก็เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับจากที่ผมเคยเล่าไปในเพจคือมันจะเป็นการปรับค่าตำแหน่งเซ็นเซอร์จำลองนะครับคือเราสามารถปรับได้ว่าจะให้เซ็นเซอร์มันเลื่อนไปด้านหน้าหรือด้านหลังตัวเมาส์นะครับซึ่งเป็นการจำลองนะครับไม่ได้เลื่อนจริงๆนะครับอันนี้ก็ยังไม่เคยใช้ก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรเท่าไหร่นักแล้วก็ภาพจากงานจาก Computex นะครับซึ่ง ATK เขาได้ไปออกบูธด้วยแล้วก็นี่เป็นภาพของ ATK F1 V3 ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง V3 แล้วนะครับ V3 แล้วนะครับคือตามข้อมูลนะครับที่ทางต้นโพสต์เขาบอกไว้นะครับคือเซ็นเซอร์เนี่ยเป็น 3955 อยู่แล้วแหละแต่มีการเปลี่ยน MCU ครับคือตัวเก่าจะเป็น L15 ที่จะเป็น MCU ตัวประหยัดพลังงานใช่ไหมครับอันเนี้ยเขามีการเปลี่ยน MCU คาดเดานะครับว่าน่าจะเพิ่มความสามารถบางอย่างนะครับอาจจะประมวลผลเร็วขึ้นแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็มาแน่นอนครับ F1 VT แล้วผมคิดว่าตัวอื่นๆก็น่าจะตามมานะเช่นแบบ X1 V3 หรือว่า A9 V อะไรก็ว่าไปนะครับคิดว่ามาแน่นอนครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับคือ ATK Phantom นะครับเห็นภาพนี้คงไม่ต้องเดานะครับว่าเขาโคลนตัวไหนครับก็แน่นอนมันมีความคล้ายๆกับ Final Mount มากๆแต่โลโก้ตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้ของ ATK เห็นไหมครับนั่นแหละตอนนี้ ATK ก้าวมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับโคลน Final Mount แล้วนะครับก็เราดูแล้วกันนะครับเรายังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยมีแค่ภาพประมาณนี้นะครับข่าวสุดท้ายจากแรมซูครับแรมซูทอน V2 นะครับซึ่งผมเคยเล่าไปในเพจเราเช่นกันนะครับแรมซูทอนนะครับมันจะเป็นเมาส์ทรงมือขวาแล้วก็จะเป็นมือขวาที่ค่อนข้างแปลกกว่าชาวบ้านแปลกกว่า EC แปลกกว่า Dead นะครับมันจะเป็นทรงมือขวาที่มีความอ้วนๆสั้นๆนะครับแต่ตอนนี้ครับตัวนี้เวอร์ชัน V2 เขามีการปรับปรุงรูปทรงนะครับจะมีความผอมกว่าเดิมแล้วก็จะมีความยาวกว่าเดิมผมคิดว่ารูปทรงมันจะมีความใกล้เคียงกับพวกมือขวาอย่างที่เรารู้กันคล้าย Dead มากขึ้นนะครับคิดว่าเรื่องของเซนเซอร์ใช้เป็นเซนเซอร์ตัวใหม่ครับชื่อว่า Next One นะครับที่ทาง Ransu เขาได้ร่วมมือกับ PicArt ในการพัฒนานะครับแล้วก็จะมีตัวรับหน้าตาแบบใหม่นะครับประเด็นสำคัญเลยคือเขาใช้ชิปเซตเป็น Nordic 54H20 นะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้เราจะเจอในเมาส์ของ ATK Version Extreme มันไม่ใช่ชิปเซตที่ประหยัดพลังงานนะครับแต่จะเป็นชิปเซตที่แรงที่สุดนะครับมันจะประมวลผลแรงที่สุดนะครับจะมีค่า latency ที่ต่ำนะครับซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับกับการใช้ชิปเซตตัวนี้คือส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยมีความสนใจเมาส์ที่มันใช้งานได้แบบ100 ชั่วโมง200 ชั่วโมงไม่ได้สนใจเรื่องนั้นผมสนใจแค่ว่ามันประมวลผลเร็วไหมมันทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นไหมแล้วก็สีเนี่ยจะมีสีโปรโมทอยู่ประมาณ4สีนะครับม่วงส้มขาวแล้วก็สีดำแดงนะครับซึ่งได้ไซมอนนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเมาส์ตัวนี้ครับก็นี่คือทั้งหมดของเมาส์ครับแล้วก็ตอนนี้มันจะมีงาน Computex ที่ไต้หวันนะครับเราน่าจะได้ข่าวเกมมิ่งเกียร์อะไรใหม่ๆอีกเยอะเหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าในเพจแล้วก็เล่าในเมาส์นะครับยังไงเราติดตามแล้วกันนะครับ